วันนี้มีการไลฟ์สดครั้งแรกนะหลวงพ่อไม่เคยเทศแบบนี้เคยแต่เทเลคอนเฟอเรนซ์ไปเฉพาะที่นี่มันกว้างได้ยินว่าในต่างประเทศก็มีถ่ายทอดไปแล้วก็แปลภาษากันเรียลไทม์ในเมืองไทยก็มีทั้งตามวัดต่างๆกับตามบ้านในขณะฟังธรรมนะหลวงพ่อก็ขอร้องให้พวกเราตั้งใจฟังธรรมจริงๆฟังธรรมะเพื่อธรรมะการกดไลค์การคอมเมนต์อะไรพวกนี้มันไร้สาระทำให้ใจเราวอกแวกคนอื่นมาเห็นคอมเมนต์หรือเขาอยากคอมเมนต์บ้างอะไรมันไม่ใช่วิถีทางของนักปฏิบัติเราใช้เทคโนโลยีมาเพื่อประโยชน์สำหรับศึกษาธรรมะภาคปฏิบัติแต่เราไม่เอานิสัยของชาวโลกมาใช้ต้องแสดงความมีตัวตนจะทำอะไรก็ต้องย้ำความมีตัวตนการจะไปกดไลค์การคอมเมนต์อะไรเนี่ยมันคือการประกาศตัวตนอย่างหนึ่งเหมือนกันของเราปฏิบัติธรรมนะเพื่อถอดถอนความมีตัวตนเพื่อตัวตนนั่นแหละมันเป็นที่รองรับความทุกข์งั้นการที่เรามาศึกษาธรรมะนะเป็นทางที่เฉพาะตัวเพื่อปลดตัวเองออกจากความทุกข์ให้ได้ไม่ใช่เพื่อการรวมกลุ่มกันเฮฮามีสมัครพรรคพวกทำอันโน้นทำอันนี้ให้มันวุ่นวายใจงั้นธรรมะจริงๆนะเป็นเรื่องของเราเองเป็นเรื่องเฉพาะตัวเราก็พยายามมีสตินะศึกษาลงไปในร่างกายในจิตใจของตนเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเรามันก็ประกอบด้วยสองส่วนส่วนที่เป็นรูปธรรมกับส่วนที่เป็นนามธรรมถ้าเราสังเกตให้ดีนะความทุกข์มันก็มีอยู่สองอย่างความทุกข์ทางกายกับความทุกข์ทางจิตใจนั้นตัวรูปธรรมตัวนามธรรมนั่นแหละมันเป็นที่ตั้งของความทุกข์เราจะภาวนานะปฏิบัติไปจนกระทั่งมีกายก็ไม่ได้เป็นที่ตั้งของความทุกข์ในใจเรามีความรู้สึกนึกคิดอะไรนั่นแหละแต่ว่าใจเราก็ไม่มีความทุกข์มีการฝึกถอดถอนตัวเองออกจากกองทุกข์ตราบใดที่เรายึดถือกายเราก็ยังทุกข์เพราะกายตราบใดที่ยึดถือความรู้สึกนึกคิดความรับรู้ทางใจเราก็ยังทุกข์นะเพราะใจทำยังไงเราจะหมดความยึดถือในกายหมดความยึดถือในใจเราจะหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือใจได้นะถ้าเราเห็นความจริงของกายเห็นความจริงของจิตใจการเรียนเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจนั่นแหละที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนอกเหนือจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วเนี่ยไม่มีทางพ้นทุกข์ได้เด็ดขาดเพราะวิปัสสนากรรมฐานจะทำให้เราเกิดปัญญาเห็นความจริงของกายของใจปัญญานั่นแหละจะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาแต่ปัญญาอยู่เฉยๆมันไม่เกิดมันต้องมีสมาธิรองรับ
สมาธิจะมั่นคงเมื่อมีศีลรองรับงั้นสิ่งที่เราต้องฝึกก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญาในเรื่องของปัญญานะในเวลามันจำกัดหลวงพ่อพูดเรื่องปัญญาก่อนการเจริญปัญญาเนี่ยก็คือการเห็นความจริงของกายของใจเนี่ยเห็นความจริงของรูปนามพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นพอหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วความเกิดสิ้นแล้วความทุกข์ทั้งหลายในใจไม่มีอีกแล้วกิจการที่จะถอดถอนใจออกจากความทุกข์ไม่มีอีกแล้วนั้นการที่เราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานนะรู้แจ้งเห็นจริงจนกระทั่งปล่อยวางได้เราก็ต้องมาหัดรู้ความจริงของกายหัดรู้ความจริงของใจมันมีเครื่องมือที่สำคัญอยู่2 ตัวเครื่องมือที่สำคัญ2 ตัวที่จะทำให้เรารู้ความจริงของกายของใจได้ก็คือสติกับสมาธิสติจะเป็นตัวระลึกรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงความปรากฏอยู่ของกายของใจของรูปธรรมนามธรรมนี่ถ้ามีสติรู้กายรู้ใจอยู่เฉยๆนะปัญญายังไม่เกิดเพราะตัวที่ทำให้เกิดปัญญาได้คือสมาธิในตำราก็สอนกันนะบอกว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญางั้นการที่เรามีสติรู้สึกกายรู้สึกใจอยู่นะยังไม่ทำให้เกิดปัญญาจริงอย่างช่วงหลาย10 ปีแล้วหลวงพ่อสอนเพื่อนๆให้รู้สึกตัวเป็นแล้วก็ดูความจริงของกายของใจไปตรงที่รู้สึกตัวนี่แหละคือใจที่ตั้งมั่นแล้วตรงที่สามารถดูกายดูใจได้ตัวนั้นคือตัวสติใหม่ๆหลวงพ่อบอกให้รู้สึกตัวไว้รู้สึกตัวไว้บางคนหัวเราะนะบอกหลวงพ่อประโมทสอนอะไรไม่เข้าเรื่องสอนให้รู้สึกตัวทำไมไม่สอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรอย่างนี้นะอันนั้นเป็นกรรมวิธีในการปฏิบัติในจุดสำคัญที่เราไปหายใจหรือไปทำกรรมฐานใดๆก็ตามนะเพื่อจะปลุกความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นนั่นความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นนะที่เราจะเจริญปัญญาต่อไปแต่มันยังไม่ใช่การเจริญปัญญาเพียงแค่จุดตั้งต้นเท่านั้นเองความรู้สึกตัวคือร่างกายมีอยู่เราก็รู้ว่ามีอยู่จิตใจมีอยู่เราก็รู้ว่ามีอยู่มีใจเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมานะตั้งมั่นขึ้นมานะนี่เป็นอีกสเต็ปหนึ่งจากรู้สึกตัวเนี่ยไม่ใช่รู้เฉยๆรู้ไปแล้วก็มีใจเป็นคนดูตรงที่มีใจเป็นคนดูมันก็มีใจเป็นคนดูกับมีอารมณ์ที่ถูกใจดูมี2 อย่างเกิดขึ้นพอมี2 อย่างมีจิตกับมีผู้รู้คือจิตคือตัวผู้รู้นะกับอารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้มี2 อย่างนี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเรียกว่าเรามีสมาธิที่ถูกต้องแล้วปัญญามันถึงจะเกิดแต่ก่อนที่จะถึงขั้นที่แยกผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ได้ก็หัดรู้สึกตัวก่อนถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านล่องลอยตลอดเวลามันไม่มีทางที่จะแยกธาตุแยกขันธ์ได้งั้นในเบื้องต้นก็ฝึกที่จะคอยรู้สึกตัวเรื่อยๆวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้สึกตัวก็คือทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราถนัดทำกรรมฐานไปแล้วพอจิตมันหลงไปก็รู้จิตมันหลงไปก็รู้ฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวจิตก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้ตั้งมั่นขึ้นมาได้พอรู้สึกตัวแล้วอย่ารู้สึกอยู่เฉยๆก็ต้องดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจตรงนั้นถึงจะเป็นวิปัสสนา
ลำพังรู้สึกตัวอยู่เฉยๆยังไม่ถึงวิปัสสนางั้นบางคนบอกหลวงพ่อประโมทสอนให้รู้สึกตัวอยู่เฉยๆแล้ววันหนึ่งก็บรรลุมรรคผลอันนั้นเป็นการกล่าวตู่นะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นที่พวกเราต้องฝึกก่อนคนในโลกรักตัวเองที่สุดแต่ลืมตัวเองตลอดเวลาคนในโลกหาคนที่รู้สึกตัวได้เนี่ยน้อยเต็มทีเมื่อประมาณ30 ปีก่อนหลวงพ่อสอนเพื่อนๆอยู่กลุ่มหนึ่งจนกระทั่งขยายตัวออกมานะได้10 คนนะก็พาไปกราบครูบาอาจารย์นั่งรถตู้ไปด้วยกันเนี่ยครูบาอาจารย์บางองค์จิตท่านไวมากเลยพอรถเราเข้าวัดท่านนะรถจอดนะท่านหันกลับเลยท่านมองเข้าไปฟังธรรมบางองค์ท่านอุทานนะมันไปรวมกันมาได้อย่างนี้ได้ยังไงที่ไปรวมมาไม่ใช่รวมพระอริยะมานะยังไม่ได้ถึงพระอริยะอะไรหรอกแค่รู้สึกตัวเท่านั้นเองไม่ใช่ใจล่องลอยมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึกไว้ไม่หลงไปอยู่ในโลกของความคิดคนทั่วๆไปมันจะหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเป็นส่วนใหญ่แล้วเวลาดูรูปมันก็หลงไปดูเวลาได้ยินเสียงมันก็หลงไปฟังเวลาได้กลิ่นมันก็หลงไปดมกลิ่นเวลากระทบรสนะลิ้นกระทบรสมันก็หลงไปกับรสนะเพลินเมามันในการรับประทานนะเวลามีอะไรมาสัมผัสร่างกายอย่างยุงมากัดนะใจมันก็พุ่งออกไปที่ร่างกายนะพุ่งออกไปที่ยุงอาฆาตแค้นยุงขึ้นมานะไม่เห็นตบยุงให้ตายยุงบินหนีไปก็เดินตามไปนะหาทางตีให้ได้แก้แค้นเนี่ยไม่เห็นเมื่อเราพยายามมาฝึกนะให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวนี่เป็นจุดตั้งต้นเลยที่เราจะปฏิบัติกันอย่าปล่อยใจให้ล่องลอยหนีไปตลอดเวลาในโลกคนในโลกเนี่ยเต็มไปด้วยคนหลงในโลกนี้จะหาคนรู้สึกตัวเนี่ยหายากเต็มทีมันมีแต่คนหลงงั้นอย่างหลวงพ่อสอนพรรคพวกได้10 คนนะพาไปกราบครูบาอาจารย์นะท่านอุทานนะว่ามันไปรวมกันมามากขนาดนี้ได้ยังไง10 คนว่ามากแล้วนะในยุคโน้นนะเพราะคนเอาแต่ทำสมถะให้สงบอย่างเดียวมุ่งแต่ความสงบอ่ะไม่ได้มุ่งที่ความรู้สึกตัวมุ่งที่ความรู้สึกตัวนะมันจะเดินปัญญาต่อได้มุ่งไปที่ความสงบอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เดินปัญญาหรอกมันก็สบายเพลินไปตายไปก็ไปอยู่นะในพรหมโลกนะถ้าสงบมากๆก็ไปเป็นพระพรหมสงบน้อยหน่อยจิตเป็นบุญเป็นกุศลเลยก็เป็นเทวดาเป็นมนุษย์ที่ดีอะไรเงี้ยนะก็ได้แค่นั้นเองมันยังไม่เกี่ยวอะไรกับทางพ้นทุกข์จริงๆแต่การที่เรามาฝึกตัวเองนะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันจะเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้เราเจริญปัญญาคือสามารถเห็นความจริงของกายของใจได้ถ้าเรามีกายก็ลืมกายมีใจก็ลืมใจเราจะไม่สามารถเห็นความจริงของกายของใจเพราะมันลืมไปแล้วไม่สนใจซะละมัวสนใจของข้างนอกสนใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะคือสิ่งที่สัมผัสกายในเรื่องราวที่คิดนึกทางใจเนี่ยหลงออกไปหาอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ละเลยที่จะรู้กายรู้ใจของตัวเองจิตมันหลงออกนอกไปงั้นเราต้องพยายามฝึกนะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่าให้มันล่องลอยหนีไปตลอดเวลาวิธีที่จะฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งต้องทำนะกรรมฐานไม่ใช่อยู่ๆก็รู้สึกตัวลอยๆขึ้นมาได้ไม่มีหรอกนะวาสนาบารมีของคนรุ่นเรานะอยู่ๆก็รู้สึกตัวนะไม่มีหรอกต้องฝึกนี่บางคนนะชาติก่อนๆเคยฝึกมาแล้วอันนี้เป็นข้อยกเว้นชาติก่อนๆเคยฝึกมาแล้วแต่ว่าตอนตายเนี่ยมันลืมเรื่องความรู้สึกตัวต่อมาพอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะ
จิตเกิดไปสัมผัสอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นมาโดยเฉพาะอารมณ์ในตระกูลความตกใจนะอันนี้ไม่มีในทฤษฎีไม่มีในตำราหรอกเป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อรู้จักมักคุ้นกับนักปฏิบัติหลายท่านตัวรู้มันเกิดขึ้นมามีเรื่องตกใจอย่างหลวงพ่อตอนเด็กๆอายุ10 ขวบไฟไหม้ข้างบ้านเรากำลังเล่นอยู่หน้าบ้านไฟมันไหม้บ้านเป็นตึกแถวเห็นใน4-5 ห้องถัดไปนะไฟกำลังพุ่งควันขโมงออกมานะคนกำลังโวยวายตกใจตกใจก็วิ่งจะไปบอกพ่อวิ่งเข้าบ้านก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจก้าวที่3เห็นจิตที่ตกใจความตกใจขาดสะบั้นไปเลยจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาเป็นภาวะซึ่งแปลกประหลาดนะเรารู้สึกสภาวะนี้มาทบทวนทีหลังเป็นสภาวะที่เราเคยคุ้นเคยนะเคยคุ้นเคยอย่างนี้แต่มันลืมไปแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นเองตอนที่ตกใจแรงๆนะพอมันเห็นความตกใจตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าไปเห็นความตกใจเข้ารู้สึกว่าวิ่งก้าวที่1กลัวตกใจวิ่งก้าวที่2ตกใจก้าวที่3เนี่ยมันเหมือนเปิดสวิตช์ไฟจากข้างในออกมาสว่างพรึบออกมา ความตกใจขาดสะบั้นไปมีพระองค์หนึ่งท่านเคยมาเล่าให้ฟังตอนท่านเป็นวัยรุ่นยังไม่ได้บวชท่านไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วไม่ทันสังเกตไปยืนอยู่ตรงที่เขาจะจุดพลุพอถึงเวลาเนี่ยเขาจุดพลุเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงขึ้นมาท่านบอกท่านตกใจพอตกใจเนี่ยมันเห็นความตกใจจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาเข้าถึงภาวะแห่งความตื่นขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้เหตุรู้ผลเหมือนอย่างหลวงพ่อตอนเด็กๆไม่รู้เหตุรู้ผลว่าทำไมมันตื่นขึ้นมาแล้วไม่เรียกว่าตื่นด้วยนะเป็นสภาวะอะไรก็ไม่รู้จักแต่ว่ามันเคยเห็นมันรู้สึกว่ามันเคยเห็นในของอย่างเนี้ยอันเนี้ยถ้าเราเคยฝึกมานะค่อยๆฝึกมาสะสมของเราไปชาตินี้เกิดเรื่องภาวนาไม่ได้อะไรขึ้นมาได้ความรู้สึกตัวไว้เคยชินที่จะรู้สึกตัวไว้ชาติต่อไปเวลาจิตไปกระทบอารมณ์ที่รุนแรงความรู้สึกตัวมันจะเกิดขึ้นเองความรู้สึกตัวนั้นมันเกิดเป็นสภาวะของจิตใจที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตมันดีดตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงละงั้นเราต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะตอนนั้นไม่รู้เหตุรู้ผลนะรู้แต่ว่าอยู่ๆก็หลุดขึ้นมารู้เหตุรู้ผลทีหลังต้องฝึกของฟรีไม่มีของฟลุกไม่มีไม่ใช่ฟลุกตกใจแล้วก็ฟลุกเข้าถึงภาวะอันนั้นไม่ใช่ต้องฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะพุทโธก็ได้หายใจก็ได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้หรือทำกรรมฐานอย่างอื่นก็ได้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันหลงไปเราทำกรรมฐานเนี่ยจิตมันจะหลงได้2 ลักษณะอันหนึ่งมันหลงไปคิดเรื่องอื่นลืมกรรมฐานเช่นเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่เนี่ยจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องพุทโธละเนี่ยถ้าเรารู้ทันว่าอ้าวหลงไปแล้วนี่ตรงที่เรารู้ทันสภาวะว่าหลงไปแล้วเนี่ยจิตก็จะดีดตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยอัตโนมัติไม่จำเป็นว่าต้องกลัวนะถึงจะเกิดตัวผู้รู้ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจิตจะรู้สภาวะธรรมตัวใดถ้ารู้ได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเป็นปัจจุบันแล้วก็ตัวรู้ก็จะเกิดขึ้นทั้งสิ้นเช่นใจเราโลภใจเราอยากเห็นเขามีตู้เขาเรียกอะไรตู้ปันสุขใช่ไหม
ตู้แบ่งข้าวของให้คนที่ไม่มีเห็นเขามีตู้ใจมันอยากได้ของในตู้ถ้าดีที่สุดคืออยากได้ทั้งตู้เลยนะใจมันอยากขึ้นมาถ้าเรารู้ว่าใจมันโลภความโลภจะดับและความรู้สึกตัวหรือจิตที่เป็นผู้รู้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินี่เราเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเรานะมันโกยไปเกือบหมดตู้แล้วไม่ยอมเลิกโทสะเราเกิดถ้าเราเห็นว่าจิตมีโทสะนะโทสะก็จะดับตัวรู้ก็จะเกิดเพราะฉะนั้นเราเห็นสภาวะธรรมอันใดอันหนึ่งก็ได้นะถ้าเห็นสภาวะธรรมได้ถูกต้องแล้วก็ตัวรู้มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราหัดทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะจิตมันเคลื่อนไปที่อื่นส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไปคิดบางทีก็เคลื่อนไปดูอย่างเมื่อกี้เห็นคนมาเปิดตู้อย่างเงี้ยใจมันเคลื่อนไปที่คนนี่หลงไปทางตาเนี่ยใจมันเคลื่อนไปทางตาหูจมูกลิ้นกายเราคอยรู้ทันใจมันเคลื่อนไปคิดทางใจเราคอยรู้ทันแล้วตัวรู้มันจะเกิดขึ้นการเคลื่อนนั้นมีอีกลักษณะหนึ่งเวลาเราทำกรรมฐานเช่นเราหายใจเข้าหายใจออกเราดูท้องพองยุบเราขยับมือทำจังหวะอย่างสายหลวงพ่อเทียนหรือทำกรรมฐานอะไรก็ได้การเคลื่อนมันจะมีลักษณะอีกหนึ่งก็คือเคลื่อนไปแช่นิ่งๆไปจมอยู่ในอารมณ์กรรมฐานอันหนึ่งเคลื่อนหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานอันที่สองเคลื่อนไปเพ่งอยู่ที่ตัวอารมณ์กรรมฐานงั้นเวลาที่จิตเคลื่อนไปตามอารมณ์อย่างอื่นเนี่ยจิตมันจะหลงไปที่อื่นพอมันมาเคลื่อนมาจมอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนะมันหลงอยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็เคลื่อนเหมือนกันนะให้เรารู้ทันว่าตอนนี้จิตจมแช่ลงไปในอารมณ์กรรมฐานละเช่นเราดูท้องพองยุบนะแล้วจิตมันไหลไปคอนเซนเทรตไปสนใจนะแน่วแน่แนบนิ่งอยู่ที่ท้องรู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องทันทีที่เรารู้สภาวะถูกต้องว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องจิตรู้จะเกิดขึ้นจิตไหลจะดับจิตรู้จะเกิดจิตที่ไหลไปเป็นจิตที่มีโมหะนะชนิดอุทธัจจะฟุ้งซ่านมันลืมเนื้อลืมตัวมันฟุ้งซ่านมันไหลออกไปงั้นเรารู้ทันว่ามันไหลไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานความฟุ้งซ่านนั่นคือหรือการไหลเนี่ยจะดับจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนงั้นจิตผู้รู้เนี่ยอยู่ๆอย่าไปจงใจทำให้เกิดไม่มีใครจงใจทำจิตผู้รู้ให้เกิดได้เพราะจิตผู้รู้เองก็เป็นอนัตตาแต่ว่าเมื่อไรจิตไม่หลงเมื่อนั้นจิตผู้รู้ก็เกิดงั้นถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงจิตที่หลงเป็นอกุศลเมื่อไรเรามีสติรู้ทันจิตที่หลงนะจิตที่หลงจะดับจิตที่รู้จะเกิดขึ้นเองงั้นตัวรู้เนี่ยจิตรู้เนี่ยเราไม่จงใจทำให้เกิดนะมันจะเกิดของมันเองงั้นเราหน้าที่ของเราก็แค่ทำกรรมฐานอันหนึ่งนะจิตหลงไปคิดรู้ทันพอจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปคิดก็ดับเกิดจิตรู้ขึ้นแทนจิตหลงไปดูเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันจิตที่หลงไปดูจิตที่หลงไปดูก็ดับเกิดจิตที่รู้ขึ้นมาแทนมันเกิดเองไม่ต้องเรียกร้องให้เกิดเรียกร้องให้เกิดเป็นจิตโลภนะอยากรู้สึกตัวเวลาอยากรู้สึกตัวนะจิตมันโลภจิตโลภไม่มีทางจะเป็นจิตรู้หรอกเพราะเป็นจิตอกุศลนะแต่ถ้าเรารู้ว่าอุ๊ยตอนนี้กำลังลุ้นอยู่อยากจะมีผู้รู้อยากให้จิตสงบอยากให้จิตตั้งมั่นรู้ทันว่ากำลังอยากอยู่นะความอยากจะดับอัตโนมัติและจิตรู้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติงั้นจิตรู้เราสร้างขึ้นไม่ได้แต่เรารู้ทันจิตหลงการจะรู้ทันจิตหลงเราก็รู้ทันไม่ได้จงใจรู้ทันไม่ได้จะคอยรู้จิตหลงมันจะกลายเป็นจิตเพ่งเป็นหลงเพ่งเราก็ทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วพอจิตหลงแล้วคอยรู้บ่อยๆต่อไปจิตจำสภาวะที่หลงได้พอจิตหลงปุ๊บจิตสติจะเกิดเองแล้วจิตรู้ก็จะเกิดขึ้นเองนะจะฝึกจนมันเกิดเองหรือบางทีไม่หลงไปดูข้างนอกไม่หลงไปฟังเสียงไม่หลงไปดมกลิ่นลิ้มรสไม่หลงไปรู้สัมผัสทางกายไม่หลงไปคิดเรื่องอื่นแต่มันถลำลงไปนักปฏิบัติ
เกือบ100 ละ 100นี่พูดแบบสุภาพนะคนปฏิบัติใหม่100 ละ 100นั่นแหละเริ่มต้นเพ่งทุกคนแหละนะเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องตกใจนะอย่างจะพุทโธก็เพ่งจิตให้นิ่งอยู่กับพุทโธจะรู้ลมหายใจก็เพ่งจิตให้นิ่งอยู่กับลมหายใจนะดูท้องพองยุบก็เพ่งจิตให้เป็นนิ่งอยู่ที่ท้องนะขยับมือก็เพ่งอยู่ที่มือทำอะไรก็เพ่งตลอดอ่ะหัดใหม่เป็นอย่างนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะแต่ว่าไม่ใช่เพ่งไปทั้งชาตินะซื่อบื้ออย่างนั้นทั้งชาติก็ไม่ไหวไม่พัฒนานี่ถ้าเราคอยฝึกรู้ทันจิตไว้นะพอจิตมันไหลไปเพ่งนะทีแรกอาจจะเพ่งไปพักหนึ่งแล้วถึงจะรู้ว่าไหลไปเพ่งนะต่อมาเราเห็นมันไหลไปเพ่งนะบ่อยๆต่อไปนะพอไหลไปปุ๊บมันไหลไปจะไปเพ่งแล้วมันจะรู้ทันเลยว่าจิตไหลไปเพ่งทันทีที่รู้ว่าจิตไหลจะดับนะจิตไหลเป็นจิตอกุศลนะเป็นจิตมีโมหะชนิดอุทธัจจะฟุ้งซ่านทันทีที่เรารู้ว่าจิตไหลอกุศลจะดับนะโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องดับอกุศลนะโลภโกรธหลงเนี่ยเราไม่ต้องดับมันหรอกทันทีที่เราเกิดสติเนี่ยมันไม่มีโลภโกรธหลงให้ดับแล้วนะงั้นที่เราฝึกกันแทบเป็นแทบตายไม่ใช่เพื่อละกิเลสนะมันไม่มีกิเลสให้ละแต่มันละอนุสัยพอเราไม่ตามใจกิเลสบ่อยๆสันดานของเราที่ไม่ดีมันค่อยๆลดละลงไปเรื่อยๆงั้นที่เราเจริญสติเนี่ยนะมันเป็นละอนุสัยมันไม่มีกิเลสให้ละเพราะทันทีที่เกิดสติเนี่ยกิเลสมันดับไปแล้วเนี่ยวิธีฝึกนะก็คือทำกรรมฐานอันหนึ่งนะจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกตัวนี้ให้ได้จะใช้กรรมฐานอะไรก็เสมอกันหมดอ่ะไม่มีกรรมฐานอะไรดีเร็วกว่ากันหรอกนะไม่ใช่พุทโธดีที่สุดหายใจดีที่สุดนะพองยุบดีที่สุดขยับมือทำจังหวะดีที่สุดอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่มีกรรมฐานอะไรดีที่สุดหรอกกรรมฐานใดที่ทำแล้วเกิดสตินั่นแหละกรรมฐานนั้นเหมาะสมสำหรับเรากรรมฐานแค่เหมาะสมสำหรับเรานะไม่ใช่ดีที่สุดเพราะคนอื่นมาทำกรรมฐานอย่างเราอาจจะไม่มีสติก็ได้นะมันไม่เหมาะกับจริตนิสัยของเขางั้นกรรมฐานที่เราฝึกได้เนี่ยเราอย่าไปคุยอวดคนนะว่ากรรมฐานของเราดีที่สุดกรรมฐานของใครก็ของคนนั้นนะของใครของมันทางใครทางมันนะไม่เหยียบรอยกันครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกนะเหมือนจะเดินไปกินน้ำในบ่อเดียวกันเนี่ยเดินไปทางเดียวกันนะแต่ไม่เหยียบรอยกันทำกรรมฐานเนี่ยเขาต่างใครต่างคนต่างทำของตัวเองไปไม่ไปเหยียบรอยเท้ากันยุคนี้ไม่ใช่แค่เหยียบรอยเท้านะพยายามเหยียบเท้ากันด้วยนะเอาชนะกันอยากจะเก่งอยากจะดีนะปัดแข้งปัดขาอะไรกันเนี่ยนี่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นเลยงั้นถ้าเราเป็นนักปฏิบัติจริงนะเราคอยทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดเอากรรมฐานที่เราถนัดทำแล้วสติเกิดบ่อยสามารถรู้ได้ว่าจิตหลงไปคิดลืมอารมณ์กรรมฐานนะหรือจิตไหลไปแช่นิ่งๆอยู่ในอารมณ์กรรมฐานคอยรู้อย่างนี้บ่อยๆในที่สุดจิตรู้มันก็จะเกิดขึ้นมาพอเราได้จิตรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะเจริญปัญญาแล้วเราจะต้องมาทำสิ่งที่เรียกว่าการแยกรูปนามแยกธาตุแยกขันธ์ถ้าจิตรู้ยังไม่มีแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ได้หรอกการแยกธาตุแยกขันธ์นั้นเป็นปัญญาเบื้องต้นเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณเป็นปัญญาเบื้องต้นแยกธาตุแยกขันธ์ได้เป็นปัญญาเบื้องต้นยังไม่ถึงวิปัสสนานะยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนาแต่ต้องแยกธาตุแยกขันธ์ให้ได้ก่อนจะแยกธาตุแยกขันธ์ได้เราต้องแยกให้ได้ก่อนว่าอันใดเป็นผู้รู้อันใดเป็นสิ่งที่ถูกรู้เวลาแยกเนี่ยต้องแยกผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่แยกอารมณ์อันหนึ่งกับอารมณ์อีกอันหนึ่งนะอันนั้นไม่มีทางเป็นวิปัสสนาเลยอย่างเมื่อกี้โกรธตอนนี้ไม่โกรธอะไรเงี้ยมันไม่ใช่วิปัสสนานะมันเห็นบอกว่าเห็นไตรลักษณ์ว่าเมื่อกี้โกรธตอนนี้ไม่โกรธมันไม่ใช่การแยกรูปนามแต่มันเป็นการจำแนกอย่างโกรธตะกี้กับตอนนี้ไม่โกรธเป็นการเปรียบเทียบสภาวะธรรมสองอันที่เกิดขึ้นคนละห้วงเวลาลงเปรียบเทียบสภาวะสองอันเข้าด้วยกันนะไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนาต้องเห็นสภาวะอันนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นอย่างถ้ามาเห็นว่าท้องพองก็อันหนึ่งท้องยุบก็อันหนึ่งยกเท้าก็อันหนึ่งย่างเท้าก็อันหนึ่งไม่ใช่วิปัสสนาหรอกนะอันนั้นแยกรูปกับรูปนะแยกรูปกับรูปไม่ใช่แยกรูปนามแล้วรูปนามที่เราแยกเนี่ยจะต้องมีตัวผู้รู้นามยังมีสองอย่างนามจิตกับนามเจตสิกต้องแยกให้ได้นามจิตขึ้นมาก่อนนะงั้นที่เราฝึกเนี่ยเราฝึกให้ได้จิตผู้รู้นั่นคือตัวนามจิตนะมันจะมีนามเจตสิกสุขทุกข์ดีชั่วเราก็จะเห็นสุขทุกข์ดีชั่วกับจิตก็เป็นคนละอันกันนะอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าแยกเป็นนะหรือร่างกายมันเดินจิตเป็นคนดูนะอันนี้เรียกว่าแยกเป็นท้องมันพองท้องมันยุบจิตเป็นคนดูอันนี้เรียกว่าแยกเป็นนะถ้าเห็นว่าท้องพองก็อันหนึ่งท้องยุบก็อันหนึ่งหายใจเข้าก็อันหนึ่งหายใจออกก็อันหนึ่งยังไม่เรียกว่าแยกนะหรือเห็นว่าร่างกายที่เดินกระทืบเท้าโครมๆนะกับโทสะเป็นคนละตัวกันนะอันนี้ก็ยังไม่เข้าเป้าจะต้องฝึกจนกระทั่งได้จิตที่เป็นผู้รู้ขึ้นมาแยกเอานามจิตขึ้นมาให้ได้ถ้าไม่ได้จิตจะไม่ได้ธรรมะนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ได้จิตก่อนถึงจะได้ธรรมะเราต้องฝึกจนกระทั่งเราได้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาพอสติระลึกรู้ลงในกายมันจะเห็นเลยร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะมันระลึกรู้ลงในนามเจตสิกเช่นความสุขเนี่ยนั่นจะเห็นเลยความสุขเป็นของถูกรู้ถูกดูนะจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ต่างหากความสุขไม่ใช่ตัวเราของเรานะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเวลามันเห็นความทุกข์นะก็จะเห็นว่าความทุกข์เป็นของถูกรู้ถูกดูนะเห็นกิเลสหรือเห็นกุศลนะมันก็จะเห็นเลยทั้งกิเลสทั้งกุศลนั่นแหละเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนดูเฉยๆนะไม่มีความยุ่งยากอะไรนะที่จะปฏิบัติพยายามฝึกให้ได้จิตที่เป็นคนดูขึ้นมาให้ได้ก่อนพอเราได้จิตที่เป็นคนดูแล้วเนี่ยสติระลึกรู้ที่กายตรงที่สติเป็นผู้ดูเนี่ยคือจิตมีสมาธิที่ถูกต้องแล้วนะสติระลึกรู้กายด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางมีสมาธิเป็นผู้ดูนะมันจะเห็นความจริงของกายนะงั้นถ้าไม่มีสมาธิคือจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูนะจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูไม่ใช่ตัวสมาธินะแต่จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูคือจิตที่มีสมาธินะจิตกับสมาธิเป็นองค์ธรรมคนละตัวกันนะสมาธิเป็นเจตสิกจิตเป็นตัวรู้แต่เป็นตัวรู้ที่ประกอบด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตั้งมั่นอยู่นั่นแหละเรียกว่าจิตผู้รู้มีจิตผู้รู้ก็คือจิตทรงสมาธิที่ถูกต้องแล้วพอสติระลึกรู้กายมันจะเห็นความจริงของกายว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพอสติระลึกรู้เวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์มันจะเห็นว่าเวทนาทั้งหลายนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสติระลึกถึงสังขารที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างมันก็จะเห็นจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วมันจะเห็นสังขารทั้งหลายจะดีหรือชั่วล้วนแต่ถูกรู้ถูกดูล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วต่อไปเราค่อยมาเห็นตัวจิตจิตที่ดูก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ฟังจิตที่ดมกลิ่นจิตที่ลิ้มรสจิตที่รู้สัมผัสทางกายจิตที่คิดนึกปรุงแต่งทางใจก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตัวที่ดูยากที่สุดคือจิตรู้ถ้าเราเห็นได้ว่าตัวจิตผู้รู้เองไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตรงนั้นแหละจิตจะปล่อยวางจิตได้แต่ว่าตรงนี้เป็นการปฏิบัติในขั้นที่สูงแล้วนะขั้นแตกหักแล้วนะของเรายังไม่ต้องถึงตรงนั้นนะเราเห็นว่าร่างกายและความรู้สึกทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นตัวนี้ไปก่อนนะแล้วก็เห็นจิตทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกวิญญาณวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคือความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขั้นสุดท้ายไม่มาแตกหักกันลงที่ตัวจิตผู้รู้นี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราได้จิตผู้รู้นะเราใช้เดินปัญญาได้แต่ทั้งขั้นต้นนะจนถึงขั้นสุดท้ายเลย
ถ้าปราศจากตัวจิตผู้รู้แล้วเนี่ยเดินปัญญาไม่ได้จริงหรอกมันจะเจือคิดเข้าไปจะเจือการคิดเพราะผู้รู้กับผู้คิดตรงข้ามกันเมื่อไม่มีผู้รู้มันก็เป็นผู้คิดนะครับไม่ใช่วิปัสสนาหรอกวิปัสสนาไม่ใช่การคิดเอาแต่เป็นการเห็นเอาเป็นการรู้เอาวันนี้เทศดูเดือดหน่อยนะหลวงพ่อเก็บกดมานานไม่ได้เทศนะวันนี้เลยเทศธรรมะดูเดือดหน่อยปกติจริงๆเทศทุกวันนะสอนพระในวัดนี่พวกที่ดูไลฟ์สดอะไรเนี่ยดู YouTube อะไรเนี่ยอาจจะเห็นพระของหลวงพ่อที่เห็นทั้งหมดนี่คือพระที่อยู่ในนี้นะพระประจำนั่งห่างๆกันที่จริงไม่จำเป็นต้องนั่งห่างกันอะอยู่ในนี้กันมาหลายเดือนแล้วไม่เคยไปไหนเลยคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าไม่ได้ติดเชื้อที่ไหนหรอกเชื้อไม่ได้ลอยมาตามอากาศแต่ว่าทดลองนั่งให้พวกเราดูว่าต่อไปถ้าโยมมาก็ต้องนั่งกันอย่างนี้นะต้องนั่งกันห่างๆในศาลาเนี้ยจุได้แค่40 คนเท่านั้นแหละในพระประมาณ20ครึ่งศาลาพระไม่ได้ใส่แมสเพราะพระอยู่ในวินี้เหมือนคนอยู่ในบ้านนี้ปลอดเชื้ออยู่ก็เลยไม่ได้ใส่แมสแต่ข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีโยมอยู่บ้างโยมพวกนี้ใส่แมสโยมพวกนี้ไม่ได้มาจากที่อื่นหรอกคือทีมแม่ครัวของวัดเป็นทีมแม่ครัวของวัดถ้าเราจะเข้มงวดไม่ให้แม่ครัวเข้าวัดเนี่ยเราคงอยู่ไม่ไหวนะบิณฑบาตไม่พอฉันหรอกพระบิณฑบาตฉันได้องค์2 องค์เท่านั้นเองต้องมีแม่ครัวนั้นแม่ครัวเนี่ยจะเป็นตัวกลางออกไปข้างนอกไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวทำอะไรนะถวายพระแต่ปกติแม่ครัวไม่ได้เข้าศาลานี้นะแม่ครัวก็ยังอยู่ข้างนอกทำอาหารมาส่งมีคนรับเอามาถวายพระอีกทีงั้นในวัดหลวงพ่อเนี่ยป้องกันเข้มแข็งมากเริ่มป้องกันมาก่อนที่ครม.จะมีมติว่าจะต้องรักษาระยะห่างเรามีทีมหมอเป็นที่ปรึกษาพวกเราไม่ต้องมาให้คำปรึกษานะขอร้องอย่ามาเสนออะไรมากมายเวียนหัวแล้วหลวงพ่อต้องมาคอยตอบคำถามว่าอันนี้ทำแล้วอันนี้ทำแล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องทำหรอกอันนี้ทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยหลวงพ่อมีทีมนะมีหมอเป็นทีมที่จะดูแลอยู่แล้วพวกเรามีหน้าที่เรียนกรรมฐานอย่างเดียวไม่ต้องฟุ้งซ่านคิดว่าจะทำยังไงเสนอโน้นเสนอนี่นะเป็นภาระกับหลวงพ่อนะไม่ต้องเสนอความคิดเห็นอะไรมากมายหรอกภาวนาไปเรียนไปแล้วภาวนาไปนะในนี้จัดระบบที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้วนะถ้าระดับต้นๆเลยนะเพียงแต่พระไม่ได้ใส่ชุดอะไรเขาเรียกอะไรชุดพีอะไรอะไม่ได้ใส่เท่านั้นเองนอกนั้นดูแลกันอย่างดีวันนี้สมควรแก่เวลานะสมควรแก่เวลาแล้วก็ขอจบเท่านี้นะพวกเราก็ฟังกรรมฐานแล้วตั้งอกตั้งใจฝึกปฏิบัติเอาถ้าไม่ฝึกปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนไปเนี่ยหาประโยชน์ไม่ได้ครูบาอาจารย์แต่ก่อนนะท่านเปรียบเทียบนะสอนธรรมะให้ดีๆแล้วก็ไม่เอานะท่านเปรียบเทียบเหมือนตักน้ำสาดใส่หลังหมาเอาน้ำราดหลังหมานะหมาสะบัดปุ๊บน้ำแห้งแล้วเราอย่าทำตัวอย่างนั้นเราเป็นมนุษย์เป็นผู้มีใจสูงเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วลงมือปฏิบัติทำให้สมควรแก่ทำถือศีล 5ไว้แล้วทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันเวลาใจหลงไปที่อื่นจากกรรมฐานหรือใจไหลไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานคอยรู้ตัวนี้ไว้นะในสุดเราจะได้ใจที่เป็นผู้รู้ขึ้นมาแล้วก็มาเจริญปัญญาต่อแยกขันธ์แยกธาตุแยกขันธ์นะแล้วก็ในที่สุดความพ้นทุกข์มันก็มาถึงเราจนได้นะเอาละพอแล้วนะปิดได้แล้วนะทีมที่ถ่ายทอดอนุโมทนากับทีมงานนะทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ